น้ำตกหรือเปล่าไม่ใช่นะนี่ลำโพงนะเนี่ยอันนี้ลำโพงกันน้ำจาก Wharfedale Pro ในซีรีส์ WLA XF ตัวนี้มีความพิเศษอยู่ตรงผิวของตัวตู้เนี่ยมันจะไม่ใช่ไม้นะมันเป็นอลูในซีรีส์นี้ก็ประกอบด้วยลำโพงไลเล่กับลำโพงซับเนาะข้างล่างเนี่ยเป็นซับ18นิ้วดับเบิลแล้วก็ที่แขวนอยู่เนี่ยไลเล่ขนาด8นิ้วที่แขวนอยู่ข้างบนนั้นก็คือซับขนาด15นิ้วนะครับหรือถ้าเกิดใครอยากจะได้ไลเล่ที่ไซส์ใหญ่ขึ้นนะครับเป็นไลเล่ขนาด10นิ้วคู่มาดูรายละเอียดงานแบบตะแกรงนี่คือแบบผมไม่เคยเห็นตะแกรงหนาขนาดนี้มาก่อนเลยคุณวัสดุข้างในเนี่ยเป็นไม้ที่เป็นมารีนเกรดเลยนะครับแล้วก็ปิดผิวด้วยอลูนะครับข้อดีของอลูก็คือมันจะไม่ขึ้นสนิมแล้วก็จะอยู่แบบทนๆเลยกลางแดดกลางฝนได้แน่นอนแล้วก็ตัวดอกข้างในนะครับเป็นดอกแบบกันน้ำด้วยเพราะฉะนั้นมันยากมากที่น้ำเนี่ยจะทำอันตรายต่อตู้นี้ได้นะครับพวกต่อลำโพงก็ไม่ธรรมดาไม่ใช่สปีคอนด้วยเป็นพวกแบบกันน้ำแบบ 100% เลยช่วงรอยต่อของพวกอลูมิเนียมเนี่ยถือว่าเนียนดีนะงานเนียนดีมากเลย